ตอนเช้าครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโรงแรมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแกลเลอรี่รูปภาพนะรูปภาพสวยๆเยอะเลยภาพเก่าของภูเก็ตไปเลยค่ะทุกคนมันไม่ไปอ่ะ เราต้องไปทางไหนนี่ ออกขวาแป๊บนึงนะเร่งแอร์ดิ ให้ดีมกดเลยยูกดไม่ได้แล้ว อันไหนอะโอ้ รถก่อนเด้อ ใช่ค่ะ อันไหนแอร์ นะฮะ เฮ้ยลองแล้วเว้ย ไม่แต่ขับยากนะ ยากนี่เราขับเองอะไรนะ นี่ว่าขับยาก แต่ว่าแอร์เรา ข้างหลังเย็นวะ อ๋อหัวกูนี่ กลัวไหมถามคนข้างหลังกลัว ขอโทษครับผมไม่เคยขับครับแล้วอันนี้ดอมมาเมื่อไหร่อ่ะ ตอนนี้เราแยกทางกับเพื่อนนะครับผมเพราะว่าต้องมาซื้อเมมโมรี่การ์ดที่ดาวทาวน์อินก่อนนี้เราอัดคลิปอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเต็มแล้วเดี๋ยวแก๊งเราก็รออยู่ ขอตรงนี้ให้หน่อยดิ อะไรอะทำอะไรกันอะ ถ่ายรูปอยากถ่ายรูปตรงเนี้ย ยากแต่ผู้ที่ถามไม่เอา ว่ามันแตกอ่ะ เอาดิอะไป เติมโมดีเติมปุ๊บ เอาโทรศัพท์ไหม วิ่งไปไกลก่อน เฮ้ยโอ้โหลูกมันอันนี้ได้ว่ะเลนส์วายพอดีเลยแป๊บนึง 1 2 3เดินมามันถ่ายบัตรประชาชนกันเลย1 2 3 1 2 3 เฮ้ยสวยจริงๆนะ ทำไมเธอน่ารักนะเขาไม่ได้สัก
ฮ่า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 เหมือนถ่ายทำเวลามาก เหมือนแบบว่าเรามาเปิดของ หนึ่งสองเอาเห็นบ้วงไหม ไม่เอา หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไปอืมตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะกิ๊ก ตัวเมืองภูเก็ตค่ะ now we are in the capital in the Phuket แค่นี้แหละครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อกำลังไปคาเฟ่กำลังเดินไปคาเฟ่อะ ไอ้ยนี่ นี่ อันนี้บ้านคน smoke video every day กำลัง we are going to the coffee shop yes ตรงนี้ก็ถ่ายได้นะเนี่ย มีสไตล์เหมือนกัน เริ่มลุก ถ้ามอเตอร์ไซค์ออกได้จะสวยไม่รู้ว่าหันเพิ่ม เริ่มอยู่ไหนอะ ตรงนี้น่าถ่ายตรงนี้ ไปร้านไหนร้านขายแฟน ตกเขาไหนตอนแรกแสนดี เราไปไหนอ่ะ แล้วไปไหนดี ฝั่งโน้นไอ้ร้านอะไรนะตรงนั้นโน้ตไปลำไปแล้วร้านเอาแล้วมาจากทางไหน มาจากทางนู้น ก็เดินไปทางนู้นอย่างนั้น ใช่ร้านที่เราตรงร้านโต๊ะข้าว อ๋อค่ะไป ลงไปฮะ go ahead go โปสเตอร์ ลงไปไปก่อน sorry yeah อยู่ไหนกันวะ
thank you ขอบคุณครับ มีโควิดอะไร มีคนใจดีก็เก็บผ้ามาให้ เฮ้ย น้องสาวคนเมื่อกี้ใจดีมาก มันมีข้างใน เย็นว่ะบ๊ายบาย ยิ้มยิ้มเขิน เป็น ไป ยังไง ไปจุดกังหันลมจะไปกังหันลมไปขึ้น2 คนนะน่ารักคือว่า ไปหาดเราไปหาดก่อนดีกว่า ไปเดินเล่นริมทะเล เราไปหาจันนุแล้วก็ไปพายเรือพายอะไรแล้วก็ค่อยมาแหลมพรหมเทพนะคะแล้ว แล้ ก็ วอาหารลมอ่ะ ไปพรุ่งนี้ไหมขึ้นเขาก่อนขึ้นเครื่องนะ มันต้องเดินขึ้นวะ น่าสิหนูไม่เคยไปเหมือนกันกังหันลมนี่กังหันลมเป็นตรงนี้ มันไม่ต้องเดินไม่ใช่เหรอ อันนี้อะไรอาหารลม นี่แหละที่เขาไปนั่งดูพระอาทิตย์มันคือมันต้องเลือกกันระหว่าง มันเหมือน แหลม แบบ พรหมเทพ มัน อะ เหมือนแหลมพรหมเทพอะ เออมันต้องเลือกระหว่างแหลมพรหมเทพกับอันเนี้ย กังหันลมต้องเดินขึ้นแต่ว่าถ้าแหลมพรหมเทพเราขับรถขึ้นไปได้ ได้หมดอ่ะปวดไหมล่ะ รูปนี้น่ารัก โอเค thank you บ๊ายบายบ๊ายบาย ในโทรศัพท์อยู่ก่อนก็ได้ โทรศัพท์กล้อง แล้วคะเข้าข้างในนะคะ ไม่ใส่หมวกมันเฟี้ยว ให้กดไปเลยนะกดไปเรื่อยนะ ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่ หาดยะยุย นะนุ้ย ยะนุย ฮัลโหลจ้าได้ยินป่ะจ้ายุ้ยอาบน้ำอยุ้ยจ้าพ่อจ้าอ๋อยุบ้านโตคือกันจ้ายุบ้านกับโตคือกันจ้าบอจ้าอันยุรังสิตบ่ตกตั้งห่างยุสารคามตกอยู่จ้าจ้า มันตกบ่ทั่วฟ้านะคุณพ่อ
ขึ้นไปหน่อย เดี๋ยวบอกยุ้ยโทษจับกลับจะพอเดี๋ยวให้ยุ้ยอาบน้ำแล้วก่อนจ้าก็แล้วจ้าหันกับฟันดีค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ห้ามมาลงนะ เสียงใครข้างห้องกูว่าห้อง2อะเมื่อกี้ ห้องโอบไหม ก็ได้ยินเสียงคุยกันเลยอะ เฮ้ยคืนนี้เบาๆนะ ถึงห้อง5 เบาๆเบา ไม่รู้มันเสียงกิ่งกับเติ้ลอะ ๆเฮ้ยห้อง2ไม่มีคน ใช่เหรอ ห้อง2เว้น มันมาที่ห้อง1ใช่ป่ะ เหี้ยแล้ว ห้องสองเป็นคนอื่นพี่น้อง อ๋อ ไม่ใช่ห้อง2ไม่มีใครเลย เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดกับพี่แจ็คเรื่องนี้แหละ แจ็คแป๊บโฮอะ สวัสดีครับพี่แจ็คพี่ อยู่ห้องหนึ่ง อ้าวผมไอดีมา3-4 เอาเหรอ เออ ชั้น อ้าว ก็สองมันมีคนอื่น 5ใคร อ๋อ เพลงนี้เพลงอะไร นี่ตรงนี้สวย อยากให้เธอมาอยู่ข้างๆเราจัง จอดเราดูอะไรกัน ดูวิวดิพี่ ตรงเนี้ยสวยสุดเขาบอกนะ ไม่หรอแต่เราไม่ดูใช่ไหมเราไม่ดูอ๋อนี่มันแหลมกรุงเทพนี่หรืออะไร นี่คืออย่างปะเนาะเราต้องเดินขึ้นใช่ไหม เฮ้ยเน้นไม่ได้ซื้อสกายเปียนถ้าเปียกไม่นั่งด้วยนะนั่งข้างหลังเลยนะ เดี๋ยวนี่คืออะไรอ่ะทำไมแหลมพรหมเทพกับหาดมันใกล้กันนิดเดียวเองเย้เท่โคตรสวย อะไรวะอุ้ยเนี่ยสวยมากอะ สวยมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยบอกว่าสวยสุด อันนี้ตรงนี้แหละอันนี้อันนี้เลย มันไม่ได้มันติดเดี๋ยวค่อยลงไปเอ้าแล้วจะไม่พอใจอ่ะ เขาไม่ได้พูดว่าไม่พอใจหรอไม่ต้องถ่ายแล้ว อ๋อไงอ่ะ โคตรสวย ดูสิครับคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชม จะไปตรงนี้เหรอ เนี่ยวิ่งลงเขาก็ไม่ให้วิ่งลงนะ รู้ปะโคตรซิ่งเลยเหี้ยฝรั่ง ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดยานุยแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากภูเก็ตประมาณ 45 นาที เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่ามีอะไรบ้างจะบอกเลยว่าสวยมาก นี่คือต้องทำอะไรก่อนอะอันนี้ก็ต้องทำอะไรก่อน อันนี้ก็น่าจะต่อคิวเช็คอินก่อนนะครับ ตอนนี้ต่อคิวเช็คอินก่อนครับ เช็คอินทำไมวะ ลงไปเลยไม่ได้เหรอ ลงไปเลยได้ครับ แต่อยากพายเรือครับ ก็เลย อ๋อ ต้องต่อคิวก่อนครับ เรื่องของมึงไปกูลงไปแล้ว